นานมาแล้วยังมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองวิวันทกเมืองแห่งนี้เป็นเมืองที่เจ้าผู้ปกครองเมืองเป็นผู้หญิงนางมีชื่อว่าพระนางวิกาพระนางวิกานั้นเป็นที่รักของชาวบ้านชาวเมืองอย่างที่สุดเพราะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่บ้านเมืองและดูแลประชาชนได้เป็นอย่างดีซึ่งในความเป็นจริงแล้วพระนางวิกาก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนักหรอกแต่พระนางมีสมองอันชาญฉลาดรู้จักการบริหารบ้านเมืองโดยที่ตัวเองไม่ต้องลำบากลำบนอะไรเลยพระนางแค่จัดวางคนเก่งในตำแหน่งต่างๆไว้ใช้งานและทุกคนก็มีความจงรักภักดีต่อนางเมื่อพระนางมอบหมายให้ทำงานอะไรงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีการบริหารบ้านเมืองของพระนางวิกาจึงไม่มีปัญหาอะไรพระนางวิกาก็เหมือนกับหญิงสาวทั่วๆไปคือมีความรักสวยรักงามชื่นชอบในงานบ้านงานเรือนและสิ่งที่พระนางชอบใจและชอบทำมากที่สุดนั่นก็คือการร้อยมาลัยกับการจัดดอกไม้ในรูปแบบต่างๆในแต่ละวันในวังของพระนางนั้นจะหอมอบอวลไปด้วยดอกไม้ที่ถูกจัดวางในรูปแบบต่างๆพระนางวิกาจึงมีนางกำนันมากมายหลายคนเพื่อช่วยกันทำงานนี้แต่พอนานวันเข้านางก็รู้สึกว่าการจัดดอกไม้นั้นมันก็มีแต่รูปแบบซ้ำๆเดิมๆไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยพระนางเองก็คิดไม่ออกว่าจะจัดดอกไม้หรือร้อยพวงมาลัยให้สวยงามมากกว่านี้ได้อย่างไรครั้นจะหันไปขอความช่วยเหลือจากนางกำนันแต่ละคนทุกคนก็ไม่มีจินตนาการไม่มีใครแนะนำอะไรได้เลยพวกเจ้าช่วยข้าคิดหน่อยเถิดดอกไม้ประดับรูปแบบซ้ำๆเดิมๆข้าไม่ต้องการแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่มีนางกำนันคนไหนช่วยพระนางวิกาในเรื่องนี้ได้นางเลยประกาศรับสมัครชาวเมืองที่มีฝีมือในเรื่องนี้และแจ้งให้ทหารออกไปเป่าประกาศให้ชาวเมืองได้รับรู้ถึงความต้องการของตัวเองณภายนอกพระราชวังยังมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่หมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากเมืองวิวันทกไปพอสมควรคนในหมู่บ้านแห่งนี้กำลังพบกับปัญหาบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้นั่นก็คือพวกเขากำลังรำคาญหนุ่มกระเทยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเทียมโดยเทียมนั้นเป็นลูกชายของยายสากับตาเปี่ยมพอเกิดมาและเติบโตได้ไม่กี่ขวบเทียมก็มีท่าทางตุ้งติ้งชอบไว้ผมยาวและชอบแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงเมื่อโตเป็นหนุ่มเทียมได้ประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าเขานั้นได้เปลี่ยนชื่อจากเทียมเป็นยี่สกและถ้าใครเรียกเขาว่าเทียมอีกก็จะถูกตบปากทุกคนเลยเรียกเขาว่ายี่สกมาตลอดแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาของชาวบ้านสักเท่าไหร่นักเพราะปัญหาที่รบกวนพวกเขาก็คือยี่สกนั้นเป็นคนปากมากปากพล่อยปากเสียชอบพูดแต่เรื่องของชาวบ้านทำให้ญาติพ่อกับแม่และคนใกล้เคียงได้รับความเดือดร้อนยี่สกได้สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านจนถูกขับไล่ออกมาประจวบเหมาะกับในตอนนั้นทหารได้ไปเป่าประกาศรับสมัครคนเข้าไปทำงานในวังพอยี่สกรู้เรื่องราวเขาก็ดีใจเพราะยี่สกมีความสามารถในการร้อยมาลัยและจัดตกแต่งดอกไม้เขาเป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องนี้เลยทีเดียวพวกเอ็งไม่ต้องไล่กูดอกกูจะไปเฉิดฉายอยู่ในวังยี่สกหันไปตวาดใส่ชาวบ้านที่ขับใส่ไล่ส่งเขาและสะบัดก้นพร้อมกับสะพายห่อผ้าเดินนวยนาฏออกไปอย่างมั่นใจยายสากับตาเปี่ยมนั้นได้ร้องเรียกยี่สกไว้ทั้งคู่ได้บอกกับยี่สกให้สงบปากสงบคำเมื่อเข้าไปอยู่ในวังเอ็งต้องระวังคำพูดนะอย่าสร้างปัญหาอีกล่ะข้ารู้ไม่ต้องบอกข้ามากมายดอกยี่สกสะบัดก้นเดินออกไปโดยที่ยายสากับตาเปี่ยมนั้นมองตามหลังด้วยความห่วงใยเมื่อไปถึงวังยี่สกก็ไปรวมตัวกับชาวบ้านคนอื่นๆที่เข้ามาแข่งขันซึ่งทั้งหมดก็เป็นผู้หญิงคงมีแต่ยี่สกเท่านั้นที่เป็นผู้ชายทุกคนมองดูยี่สกเหมือนกับเป็นตัวประหลาดแต่ยี่สกก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเขายังคงมั่นใจในตัวเองในแบบที่เป็นอยู่
และเข้าร่วมแข่งขันอย่างตั้งอกตั้งใจจนสุดท้ายยี่สกก็ได้รับคัดเลือกให้เข้าไปอยู่ในพระตำหนักของพระนางวิกาและมีหน้าที่ร้อยมาลัยกับจัดตกแต่งดอกไม้ในทุกๆวันยี่สกนั้นได้แสดงฝีมือจนเป็นที่ถูกใจพระนางวิกาอย่างมากเขาเลยกลายเป็นคนสนิทและเป็นมือขวาของเจ้าหญิงไปในที่สุดยี่สกเจ้านี่เก่งจริงๆมีจินตนาการล้นเหลือเจ้าจัดดอกไม้ได้ไม่ซ้ำกันเลยยี่สกดีใจมากที่ได้รับคำชมและรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเขาเลยตั้งใจกับหน้าที่การงานของตัวเองอย่างที่สุดแม้เรื่องการงานจะไม่มีปัญหาอะไรแต่เรื่องปากของเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมยี่สกยังคงชอบนินทาว่ากล่าวและพูดเรื่องของคนอื่นไปทั่วจนในวังรู้กิตติศัพท์ด้านนี้ของเขามีปัญหากับหลายๆคนเพราะความปากเสียของเขาโดยเฉพาะกับนางกำนันของพระนางวิกาหลายคนรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่อยากเข้าใกล้ยี่สกเลยแต่ก็ไม่มีใครกล้าบอกเรื่องนี้ให้พระนางวิการู้เพราะยี่สกนั้นเป็นคนโปรดของพระนางนั่นเองข้าละเบื่อนางยี่สกเสียเหลือเกินปากเสียจนข้าอยากจะตบให้เลือดสาดใช่นางคนเนี้ยปากอยู่ไม่สุขถ้าไม่ได้พูดมันคงจะจุกอกตายยี่สกเองก็รู้ว่าไม่มีใครชอบใจตนแต่เขาไม่สนใจเพราะมั่นใจในการเป็นลูกรักของพระนางวิกาในแต่ละวันยี่สกก็ทำงานของตัวเองไปจนเวลาผ่านไปนานนับปีและในวันหนึ่งจู่ๆพระนางวิกาก็ไม่สบายมากนางมีอาการคลื่นไส้และคันตามเนื้อตัวหมอหลวงของเมืองได้ถวายการรักษาในทุกๆวันแต่อาการก็ไม่หายขาดแถมยังมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่ไม่สบายนั้นพระนางวิกาได้แจ้งให้ทุกคนปกปิดข่าวสารการไม่สบายของตนและพยายามหาทางรักษาตัวโดยในแต่ละวันจะมีเพียงนางกำนัน1 คนกับหมอหลวงและมียี่สกคอยดูแลเจ้าเมืองหญิงยี่สกนั้นรู้สึกคันปากมากอยากจะออกไปพูดคุยเรื่องการไม่สบายของพระนางวิกาให้ใครต่อใครได้รู้แต่เขาก็ไม่กล้าพูดเพราะพระนางวิกาได้สั่งไว้แล้วว่าถ้าข่าวการไม่สบายของตนนั้นถูกเผยแพร่ออกไปนางจะลงโทษผู้ที่ปล่อยข่าวได้โทษทันสูงสุดยี่สกเลยหวาดกลัวแม้ปากอยากจะพูดอยากจะคุยสักแค่ไหนแต่ก็ต้องยอมเงียบกลิบเพราะกลัวจะโดนลงโทษพวกเจ้าทุกคนห้ามพูดเรื่องนี้เข้าใจหรือไม่ขอรับกระหม่อมที่พระนางวิกาสั่งห้ามก็เพราะว่านางป่วยด้วยโรคประหลาดและอาการนั้นก็ลุกลามขึ้นเรื่อยๆจนเนื้อตัวผิวพรรณที่เคยผุดผ่องสวยงามมีแต่ตุ่มน้ำหนองตรงผิวที่หายแล้วก็กระดำกระด่างจนนางรับไม่ได้และพยายามหาหมอฝีมือดีมารักษาตนเองแต่ทั้งหมอหลวงและหมอทั่วไปที่เข้ามารักษาโรคให้ต่างก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้จนกระทั่งมีแม่เฒ่าชาวบ้านคนหนึ่งได้เข้ามาพบพระนางวิกาและบอกให้พระนางวิการักษาตัวตามที่แกบอกแม่เฒ่าคนนั้นบอกให้หมอหลวงไปนำขี้เถ้ามา1 ถ้วยใหญ่และนำขี้เถ้านั้นมาผสมกับน้ำเมื่อขี้เถ้าตกตะกอนดีแล้วก็ให้เอาน้ำขี้เถ้านั้นมาดื่มจากนั้นให้นำขี้เถ้าเปียกที่ตกตะกอนในถ้วยมาทาตามเนื้อตัวและใบหน้าพระนางวิกานั้นรับไม่ได้นางไม่อยากรักษาตัวตามที่แม่เฒ่าแนะนำเพราะเห็นว่าขี้เถ้านั้นสกปรกแถมแม่เฒ่าเองก็ดูเหมือนเป็นคนขอทานแต่แม่เฒ่าคนนั้นก็ได้ขยันขยอให้พระนางวิกาทำตามที่ตนเองแนะนำพระองค์ทรงลองดูเถิดภายใน7 วันพระองค์จะหายดีพระนางวิกาปฏิเสธเสียงแข็งและไล่แม่เฒ่าคนนั้นให้ออกไปจากวังแต่ไม่นานหลังจากนั้นอาการป่วยของนางก็ทรุดหนักจนหมอหลวงเองก็ช่วยรักษาอะไรไม่ได้แล้วพระนางเลยนึกถึงยาของแม่เฒ่าและคิดจะลองใช้ดูนางเลยไล่ให้หมอหลวงออกไปและให้นางกำนันกับยี่สกคอยดูแลยี่สกนั้นคอยนำน้ำขี้เถ้ามาให้พระนางวิกาดื่มส่วนนางกำนันก็คอยทาเนื้อตัวให้ด้วยขี้เถ้าเปียกทั้งยี่สกและนางกำนันก็อดขำไม่ได้
เพราะสภาพของพระนางวิกานั้นดูตลกอย่างที่สุดทั้งสองคนต้องกลั้นเสียงหัวเราะไว้ตลอดเวลาและคอยทำหน้าที่จนกระทั่งครบ7 วันตามที่แม่เฒ่าบอกไว้เมื่อครบ7 วันพระนางวิกาก็มีอาการดีขึ้นไม่นานหลังจากนั้นก็กลับมาสวยสดใสและหายจากโรคประหลาดในที่สุดนางได้สั่งยี่สกและนางกำนันไม่ให้ไปพูดบอกใครในเรื่องที่ตัวเองดื่มน้ำขี้เถ้าและใช้ขี้เถ้าเปียกทาเนื้อตัวเพราะนางคิดว่าตัวเองนั้นเป็นถึงเจ้าเมืองแต่ต้องมาดื่มน้ำขี้เถ้าแถมต้องมาทาเนื้อตัวด้วยขี้เถ้าเปียกอีกถ้าใครรู้เข้าคงจะเป็นเรื่องที่น่าอายอย่างที่สุดถ้าข้ารู้ว่าใครพูดข้าจะลงโทษให้หนักเชียวนางกำนันและยี่สกรับปากพร้อมกันอย่างแข็งขันและบอกพระนางวิกาว่าจะรักษาเรื่องนี้ไว้เป็นความลับโดยนางกำนันก็ทำได้อย่างไม่ยากลำบากอะไรซึ่งแตกต่างกับยี่สกที่เป็นคนปากมากยี่สกนั้นรู้สึกอึดอัดใจอย่างที่สุดเพราะอยากจะนำเรื่องนี้ไปบอกไปพูดให้ใครต่อใครได้รับรู้แต่ก็ไม่กล้าเพราะกลัวจะถูกลงโทษในวันหนึ่งยี่สกได้เดินไปที่หลังวังและเห็นวัวตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ยี่สกเลยพูดให้วัวตัวนั้นฟังยี่สกพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งเขาสบายใจขึ้นพระนางดื่มน้ำขี้เถ้าพระนางดื่มน้ำขี้เถ้าพระนางทาขี้เถ้าพระนางทาขี้เถ้าหลายวันผ่านไปพระนางวิกาก็ได้ไปสำรวจห้องดนตรีเพราะนางต้องการให้เจ้าหน้าที่ได้ฝึกซ้อมการร้องรำทำเพลงเพื่อทำพิธีบายสีสู่ขวัญให้กับตัวเองเมื่อนางสำรวจเครื่องดนตรีทุกชิ้นแล้วก็ปรากฏว่ากลองได้ชำรุดคือหนังที่หุ้มหน้ากลองนั้นเก่ามากและขาดเป็นรูโหว่พระนางวิกาได้สั่งให้ทหารซ่อมแซมโดยด่วนและไม่นานกลองก็ถูกซ่อมใหม่จนเรียบร้อยและพร้อมใช้งานพอถึงวันทำพิธีภายในวังก็เต็มไปด้วยผู้คนที่เข้ามาร่วมอวยพรให้กับพระนางวิกาและที่ลานเมืองกองดนตรีที่มีเจ้าหน้าที่ทุกคนประจำอยู่ที่เครื่องดนตรีของตนนั้นก็จัดเตรียมพร้อมแล้วดอกไม้ที่ถูกจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้งและยี่สกก็ทำหน้าที่คอยดูแลดอกไม้ในทุกพื้นที่ของวังเขาแต่งตัวสวยตามแบบผู้ชายที่รักสวยรักงามและคอยชะเง้อมองเหล่านักดนตรีผู้ชายที่นั่งเรียงรายพร้อมสำหรับการทำพิธีเมื่อพิธีได้เริ่มขึ้นนักดนตรีที่เล่นกลองที่ซ่อมแซมมาใหม่นั้นก็บรรจงตีกลองอย่างเต็มแรงแต่เสียงกลองที่ดังกังวานนั้นกลับไม่ได้ดังเหมือนเสียงกลองทั่วไปแต่กลับมีเสียงดังขึ้นมาว่าพระนางดื่มขี้เถ้าพระนางดื่มขี้เถ้าพระนางทาขี้เถ้าพระนางทาขี้เถ้าเสียงกลองดังอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนพระนางวิกาตะโกนสั่งให้หยุดตีและล้มเลิกงานทั้งหมดเมื่อทุกคนออกจากวังไปแล้วพระนางก็เรียกนางกำนันกับยี่สกเข้าไปหาโดยยี่สกเองก็ได้ยินเสียงกลองนั้นเช่นกันและรู้สึกตกใจมากเพราะมันเป็นประโยคเดียวกับที่เขาไปพูดให้วัวตัวนั้นฟังเมื่อพระนางวิกาถามนางกำนันก็ให้สัตย์สาบานว่าตนไม่ได้ไปพูดเรื่องนี้ที่ไหนเลยจากนั้นพระนางก็หันมาถามยี่สกที่กำลังนั่งหน้าซีดอยู่เจ้าเล่าใช่ไหมจงตอบข้ามาข้าไม่ได้ไปพูดกับผู้ใดเลยแค่พูดกับวัวเท่านั้นพระนางวิกาได้สอบถามกับนายทหารคนที่ทำหน้าที่ซ่อมหน้ากลองเลยได้รู้ว่าทหารใช้หนังวัวตัวนั้นมาทำกลองเมื่อตีกลองเลยมีเสียงดังตามที่ยี่สกไปคุยด้วยพระนางวิกาโกรธยี่สกมากจึงได้สั่งให้ทหารนำยี่สกไปประหารชีวิต